สวัสดีครับทีมงานช่องเล่าเรื่องผีผมชื่อมอสนะครับผมมีเรื่องที่อยากจะนำมาเล่าและแชร์ให้กับเพื่อนๆชาวช่องเล่าเรื่องผีได้ฟังบ้างครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศทางฝั่งยุโรปเป็นครั้งแรกครับและการเดินทางครั้งนี้เป็นสิ่งที่ผมเฝ้าฝันมาตลอดหลังจากทำงานเก็บเงินมานานหลายปีผมเลือกที่จะเดินทางในช่วงโลว์ซีซั่นเพราะไม่อยากเจอคนเยอะและยังได้ค่าตั๋วเครื่องบินในราคาที่ถูกกว่าด้วยการวางแผนครั้งนี้ใช้เวลานานเพราะผมอยากให้การเดินทางนี้เป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบที่สุดผมเดินทางออกจากประเทศไทยในตอนกลางคืนและมาถึงประเทศที่ผมเลือกในตอนกลางวันความตื่นเต้นและความรู้สึกที่ได้เดินทางมาไกลจากบ้านเกิดทำให้ผมรู้สึกสดชื่นผมมองไปรอบๆเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปที่งดงามและบ้านเรือนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของสถานที่นี้ครับผมใช้เวลาทั้งวันของวันแรกเดินเที่ยวชมสถานที่ต่างๆทั้งพิพิธภัณฑ์โบสถ์และสวนสาธารณะเป็นการเดินเล่นในเมืองที่เงียบสงบและมีอากาศบริสุทธิ์ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายมากๆครับคืนแรกผมพักในโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโรงแรมนี้มีบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองพนักงานต้อนรับพูดภาษาอังกฤษได้ดีและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองด้วยผมรู้สึกประทับใจในความเป็นมิตรของคนที่นี่แม้จะเคยได้ยินเรื่องความไม่เป็นมิตรมาบ้างการพักผ่อนในคืนแรกเป็นไปด้วยดีครับผมรู้สึกสดชื่นและพร้อมจะเริ่มต้นการผจญภัยในวันต่อไปในวันที่2ผมตัดสินใจเดินทางไปยังชนบทใกล้ๆเมืองซึ่งมีโฮสเทลที่ผมจองไว้ล่วงหน้าที่นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ถูกปรับปรุงให้เป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวผมเลือกที่นี่เพราะเห็นรูปภาพที่ดูสวยงามและบรรยากาศที่เงียบสงบเจ้าของที่พักเป็นคุณตาที่มีลูกสาวทำงานในเมืองอื่นผมติดต่อกับลูกสาวของคุณตาผ่านทางอีเมลและเธอก็บอกว่าคุณพ่อของเธอจะดูแลผมในช่วงที่เธอไม่อยู่เมื่อผมมาถึงโฮสเทลก็พบว่ามันตั้งอยู่ในพื้นที่สวนที่เคยเป็นสวนผลไม้แม้ว่าตอนนี้สวนจะไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ต้นไม้และพุ่มไม้ยังคงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีผมรู้สึกว่าเป็นการหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่มองไปรอบๆบ้านที่มีลักษณะเก่าแก่และโครงสร้างที่ดูแข็งแรงก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อก่อนที่นี่คงจะเคยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่อาศัยมากๆแม้ว่าตอนนี้จะเงียบสงบผู้คนไม่พลุกพล่านเลยก็ตามคุณตาเจ้าของบ้านออกมาต้อนรับผมด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรแม้ว่าเขาจะมีอายุค่อนข้างมากแล้วแต่เขาก็ยังดูแข็งแรงและกระตือรือร้นที่จะดูแลแขกเขาบอกผมว่าผมเป็นแขกคนเดียวในช่วงนี้และเสนอให้ผมมาร่วมกินอาหารมื้อเที่ยงและเย็นกับเขาซึ่งผมก็ตอบรับด้วยความยินดีครับเพราะไม่เพียงจะประหยัดเงินแล้วแต่ยังทำให้ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับวิถีชีวิตท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดด้วยในคืนแรกที่ผมเข้าพักที่นี่ผมสังเกตเห็นว่าห้องนอนที่ผมเข้าพักนั้นมีกลิ่นสาบคล้ายๆกลิ่นคาวของอะไรสักอย่างแบบบางๆซึ่งทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าจะพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศแล้วแต่กลิ่นนั้นก็ยังคงอยู่ผมตัดสินใจบอกคุณตาเกี่ยวกับกลิ่นที่ผมได้รับนี้แต่เขากลับบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยผมเริ่มรู้สึกอึดอัดแต่ก็ตัดสินใจนอนในห้องนั้นต่อเพราะไม่อยากเสียเวลาและเงินไปกับการหาที่พักใหม่คืนนั้นผมพยายามนอนให้หลับแต่ความไม่สบายใจมันทำให้ผมหลับตื่นผมรู้สึกว่าอากาศในห้องมันเย็นเกินไปแม้ว่าผมจะปิดหน้าต่างแล้วแต่ลมเย็นก็คงยังพัดเข้ามาในห้องผมลุกขึ้นมองไปรอบๆห้องเพื่อหาที่มาของลมแต่ก็ไม่เจออะไรจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้ผมขนลุกครับมันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างมากระทบกับที่นอนบริเวณข้างเตียงเสียงนั้นทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวผมจึงลุกขึ้นมอง
และเห็นว่ามีมือของคนโผล่ออกมาจากใต้เตียงครับผมตกใจมากและคิดว่าอาจจะเป็นโจรหรือคนไม่ดีมากกว่าที่จะเป็นผีผมรีบลุกขึ้นจากเตียงและเปิดไฟแต่ก็ไม่เห็นอะไรมือที่ผมเห็นก็หายไปแล้วผมตัดสินใจค่อยๆก้มลงมองที่ใต้เตียงแต่ก็ไม่เจอใครอย่างที่ผมคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้สักพักคุณตาก็รีบเข้ามาในห้องเพราะได้ยินเสียงผมโวยวายร้องตะโกนด้วยความตกใจผมเล่าให้คุณตาฟังถึงสิ่งที่ผมเห็นและเขาก็น่าเสียไปเลยครับเขาบอกผมว่าให้ย้ายไปนอนในห้องอื่นดีกว่าถึงมันจะฟังดูแปลกๆแต่ผมไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมเพราะคิดว่าอย่างน้อยเขาก็ใส่ใจและรับผิดชอบห้องที่ผมย้ายไปนอนนั้นเป็นห้องที่เล็กกว่าห้องแรกและมีเตียง2 ชั้นผมเลือกนอนเตียงล่างและคิดว่ายังไงก็ต้องพยายามนอนหลับให้ได้เพราะผมต้องมีแรงในการเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในหมู่บ้านอีกในวันพรุ่งนี้ผมจะเสียเวลาไม่ได้เพราะการมาที่นี่มันเป็นการใช้เงินที่ผมตั้งใจเก็บมานานหลายปีมากๆแต่ในห้องนอนที่2นี้ผมกลับได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมครับขณะที่ผมกึ่งหลับกึ่งตื่นใกล้จะหลับสนิทผมรู้สึกว่าเตียงมันสั่นไหวเหมือนมีใครบางคนกำลังจับโยกผมค่อยๆลืมตาขึ้นมามองในทีแรกผมก็เห็นเป็นขาที่ห้อยลงมาแค่ข้างเดียวก่อนที่มันจะห้อยลงมาทั้ง2 ข้างครับผมสะดุ้งตัวตกใจจนหัวโขกกับเตียงด้านบนและสายตาก็ปรับให้เห็นขาที่มีลักษณะเหมือนกับขาของเด็กห้อยลงมาจากเตียงชั้นบนก่อนที่จะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กตามมาผมตาสว่างและสมองก็ตื่นเต็มที่ในทันทีเสียงหัวเราะนั้นดังมาจากหัวเตียงที่ติดกับกำแพงผมหันไปมองตามที่มาของเสียงก็เห็นชัดว่าเสียงหัวเราะนั้นมาจากเด็กฝรั่งผมสีทองที่ตอนนี้ได้โผล่มาแค่หัวลงมาจากเตียงชั้นบนผมรู้สึกขนลุกและกลัวจนพูดไม่ออกผมรีบลุกจากเตียงแล้ววิ่งออกจากห้องแต่พอเปิดประตูห้องผมก็ตกใจจนล้มหงายหลังไปเพราะคุณตาเจ้าของบ้านได้ยืนรอที่หน้าห้องอยู่แล้วก่อนที่คุณตาจะบอกว่าผมควรไปนอนกับเขาดีกว่าด้วยความตกใจผมรีบตอบตกลงโดยที่ไม่คิดอะไรเพราะอยากจะออกไปจากห้องนอนนั้นผมตามคุณตาไปที่ห้องนอนของเขาก็เห็นว่ามีการจัดเตรียมที่นอนเอาไว้แล้วเหมือนจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าผมได้นอนบนเตียงในขณะที่คุณตานอนบนที่นอนที่ปูไว้บนพื้นถึงแม้ว่าคืนนั้นหลังจากย้ายมานอนที่ห้องของคุณตาแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจแต่ความกลัวและความเหนื่อยล้าก็ทำให้ผมพลอยหลับไปครับเช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมาในห้องของคุณตาและพบว่าเขาเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วผมก็รีบจัดการเตรียมตัวอาบน้ำและคิดว่าจะเดินทางเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านแต่ก่อนจะไปผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณตาเจ้าของบ้านคำพูดแรกที่คุณตาบอกกับผมซึ่งผมจะขอบอกเป็นภาษาไทยใจความประมาณนี้นะครับผมต้องขอโทษจริงๆผมก็ไม่คิดว่าลูกๆของผมจะออกมาหลอกหลอนคุณแบบนี้คำพูดของคุณตาทำให้ผมตกใจไม่น้อยก่อนที่คุณตาจะขอโทษผมและเล่าว่าลูกชายฝาแฝด2 คนของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็กจากสาเหตุโรคระบาดตอนที่พวกเขาเสียใหม่ๆคุณตาและภรรยาที่อุ้มท้องลูกคนที่3ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่เชื่อเลยว่าผีหรือวิญญาณของลูกชายฝาแฝดของเขาทั้ง2 คนจะยังคงอยู่แต่หลังจากที่เสียไปได้แค่เพียง1 อาทิตย์ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องสิ่งของที่เคลื่อนย้ายเองได้บางคืนก็ได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่บ่อยครั้งจนได้เห็นวิญญาณของลูกทั้ง2มายืนอยู่ที่ปลายเตียงและชวนให้ไปเล่นด้วยกัน
ทั้งตัวของคุณตาและภรรยาเองก็ตกใจเป็นอย่างมากและได้เรียกบาทหลวงหรือคนที่มีความสามารถทางด้านนี้มาช่วยปัดเป่าให้แต่วิญญาณของลูกชายฝาแฝดก็ยังคงอยู่ที่นี่จนพวกเขาต้องพยายามสื่อสารด้วยตัวเองเพราะเอาเข้าจริงๆพอลูกสาวของเขาคลอดออกมาและต้องสูญเสียภรรยาไปตอนที่คลอดลูกสาวคุณตาก็เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดถึงแม้จะมีบางครั้งที่ได้ยินเสียงลูกสาวตอนเด็กๆเหมือนกำลังคุยกับใครแต่เขาก็พยายามจะไม่คิดมากคุณตาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวและทำงานหลายอย่างจนตอนนี้ที่ลูกสาวโตแล้วก็คอยดูแลและยังส่งเงินมาให้บ้างก็เลยเลิกทำสวนและเปิดบ้านเป็นโฮสเทลแทนแรกๆก็มีคนมาพักดีแต่พอมีโรคระบาดครั้งใหญ่ก็ขาดรายได้และเหงาอยู่เหมือนกันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยเขาเลยตั้งใจบริการผมอย่างเต็มที่และรู้สึกผิดมากๆที่เป็นแบบนี้ผมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็รู้สึกสงสารคุณตาเจ้าของบ้านอยู่บ้างแต่ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าการที่ผมได้เห็นผีหรือวิญญาณโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะมาเจออะไรแบบนี้ก็ทำเอาผมหลอนไปเหมือนกันวันนี้คุณตาก็เลยอาสาเป็นคนพาผมเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านเองเหมือนผมได้ไกด์ส่วนตัวเลยครับจนถึงช่วงเย็นทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างปกติและสนุกมากๆจนถึงเวลากลางคืนคุณตาก็ชวนให้ผมทำพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้ผมถึงกับอึ้งมันเป็นวิธีที่ทำให้รู้ว่าพวกเขามีอยู่จริงและยังอยู่กับผมตลอดครับผมลองหาข้อมูลดูแล้วและสิ่งที่ผมได้เห็นก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโปรโตไกด์ครับเพราะคุณตาปิดไฟรอบๆบ้านและจุดแค่เทียนเพื่อให้แสงสว่างก่อนจะหลับตาลงและพูดเป็นภาษาท้องถิ่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษสื่อสารออกไปและผมก็ได้เห็นกับตาครับว่าสิ่งของบางอย่างมันขยับได้เองทั้งที่มันมีน้ำหนักทำเอาผมทั้งอึ้งและตกใจมากๆผมสื่อสารเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่อยากจะสื่อสารบ่อยๆเพราะบาทหลวงบอกกับผมว่าถ้ายิ่งทำบ่อยก็ยิ่งเป็นการเปิดให้โลกของพวกเขาเข้ามาใกล้เรามากขึ้นแต่ในคืนนี้ผมขอร้องพวกเขาแล้วว่าอย่าได้มารบกวนคุณนั่นเป็นสิ่งที่คุณตาบอกกับผมและให้ผมเลือกเอาว่าผมจะนอนที่ห้องของคุณตาเหมือนเดิมหรือจะลองกลับไปนอนที่ห้องใดห้องหนึ่งที่ผมหนีมาเมื่อคืนผมตัดสินใจที่จะพิสูจน์ด้วยตัวเองอีกครั้งด้วยการนอนในห้องแรกซึ่งในคืนที่2นี้ผมก็ไม่ได้กลิ่นสาบอะไรเลยครับทุกอย่างเป็นปกติและอากาศในห้องก็อุ่นมากเหมือนกับห้องของคุณตาที่ได้เข้าไปนอนก่อนหน้านี้และคืนนั้นผมก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับเช้าวันต่อมาคุณตาเจ้าของบ้านก็ขับรถไปส่งผมถึงที่สนามบินในขากลับตลอดเส้นทางก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันหลายเรื่องถึงการเที่ยวครั้งนี้ผมจะต้องมาเจอกับผีแต่ก็ทำให้ผมได้เพื่อนใหม่ต่างแดนและตัวผมเองก็รู้สึกว่าคุณตาเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและเขายังคืนเงินค่าที่พักครึ่งหนึ่งให้ผมด้วยแต่ผมก็ไม่ได้รับครับเพราะเห็นว่าคุณตาก็พยายามจะมีน้ำใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีมากๆแล้วถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะกลับไปอีกนะครับและประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ผมเชื่อว่าผีและวิญญาณมีจริงไม่ว่าจะที่ไหนในโลกและถ้าเราไม่ได้เจอกับตัวเราก็คงจะไม่มีวันเชื่อจริงๆครับเพราะอย่างนั้นแล้วถ้าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เลยนะครับขอบคุณช่องเล่าเรื่องผีด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้เล่าประสบการณ์ของตัวเองในต่างแดนขอบคุณครับ